คาถาตัดลมพายุของหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามสำหรับวิธีการสวดขณะท่องคาถานี้ให้ระลึกถึงคุณของหลวงพ่อกล้วยไปด้วยตั้งนะโม3 จบแล้วว่าคาถาดังนี้นะหันตวาเตสังอุปัตตะเว